มันนี่เห็นคนตัดกงใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อลุงทอนมากหลายยุดโหลดทายโหลดสูกนี้ที่ไม่กองอีก เพิ่นมาตัดกงใหม่พี่น้องอยู่ที่เมืองฝากก็มีเครื่องบินเด้อยิงอ้าวเตดรถไฟอ่ะนั่นหลายลำเด้ออยู่เมืองฝ่ายเด้อเว้นลำเดียวเด้อมันไกลเดินเทือกหินมาจังสันแล้วก็บ่ไกลแหละ30 นาทีบนหลังจากนี้ไปแถบยังเป็นห้องกำแพงนครนิวยอร์กหรือว่าเทศบาลนิวยอร์กเฮานี่มีเดินเทือกหินใหญ่หับใส่อยู่แถวนี้3เดินเด้อลากาดีแน่ JFK เลยก็นูวอร์กลิเบอร์ตี้กันบริษัทกับบฟพ่อเนาะดังนั้นเบิดมือเบิดขึ้นแล้วเฮือบินมันไปอยู่แถวนี้เพิ่นตัดของใหม่ก่อนเด้อเบิ่งหายางไปนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ดิรถของใหม่เพิ่น Academy Arbor Care โอ้คนนี้เสามานแค่งามใหม่มากเลยก็สิมานหลายคนเนาะแย่ยายเนี่ยดีพอเห็นลุงถ่ายรูปยืนบึงหมู่เพิ่นก็หลายคน4-5 คนพุ่นละแตกงาใหม่ลงมาหลังคือลุงท่อนก็เคยมีได้เคยตัดกัน4แหละบกนี่ลุงท่อนครับห้องว่าต้องมี$3,000ไปอย่างน้อยลุงท่อนก็ตัดหลายต้นแหละอยู่หลังเฮือนมืดเป็นหมื่นเลยมันหลายต้นหลายปีเลยพี่น้องมันยังดังอยู่ทั้งหลังนี่ฮืนอยู่โอ้รถเทศบาลเห็นว่าเก็บเอาใบใหม่งาใหม่เดี๋ยวนี้ดูท่านจะได้มัน3 นาทีเกือบจะหมด4 นาทีแล้วนี่คนนำยานตกนะพี่น้องนอกก็จะเป็นเสือกมัดแอวเพิ่นไว้ลุงเห็นจังสี่ลุงมักหลายลุงไปสื่อเด้อเสือกเด้อมัดแอวจังสี่ล่ะอยากบ่ได้ขึ้นตัดกงไม้ดอกตัดอยู่ฮ้อนงามันลุงหลังเพื่อนลุงทวนแล้วก็ซื้อมาเพื่อปีนนะพี่น้องว่าแอบปีนเสือกไก่ของเฮียนเด้อนี่เล็กหน่อยอยู่แถวๆนี่ของเฮียนเล็กหน่อยพอดีเลยผักเลยคนแรงวันนี้เลยทายเป็นวันที่2เด้อนี่เด้อ
เห็นว่าบึงยืนคือยืนสบายเนาะพี่น้องเนาะความจริงก็สบายเลยของเสือกมัดไว้โอเคก่อนมาเอาสิมวนนี่มันยาวเลยสิหมดไปกันด้วยมวนนี่เด้อต่อมวนใหม่